หลังจากที่เราทำความเข้าใจกับ One Point Lighting หรือการจัดแสงแบบแหล่งกำเนิดแสงเพียงแค่จุดเดียวไปเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ผมจะมาสอนเรื่องการจัดแสงจากแหล่งกำเนิดแสง2จุดหรือ Two Point Lighting นะครับโดยผมจะเปิดไฟล์เดิมของรอบที่แล้วขึ้นมาและทำการลบตัว Reflector ออกไปนะครับผมทำการ Copy Collection ออกของเดิมออกมาแล้วก็ลบ Reflector ออกไปแล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็น Two Point Lighting นะครับตัว Two Point Lighting เนี่ยก็เหมือนกับการที่เราจัดแสงแบบ One Point Lighting เลยเพียงแค่เราทำการ Copy ตัว Key Light ขึ้นมาแล้วก็ทำการหมุนเวลาเราหมุนที่ใน Pivot Point เป็น 3D Cursor นะครับแล้วก็กด R แล้วก็ Z หมุนในแกน Z นะครับแล้วก็ทำการหมุนมาให้อยู่ราวๆประมาณนี้นะครับให้ยิงแสงเข้าไปทางด้านข้างนะครับโอเคหลักการใช้ Two Point Lighting เนี่ยแสงของ Fill Light ต้องต่ำกว่า Key Light เสมอนะครับซึ่งตัว Key Light ผมเปลี่ยนชื่อเป็น Key Light อีกอันหนึ่งเป็น Fill Light นะครับตัว Key Light มีค่าแสงที่ 10,000 วัตต์นะครับตัว Fill Light เนี่ยผมจะลดประมาณเหลือ 4,000 เท่านั้นหรือประมาณเพียงแค่ 40% นะครับอันนี้นะครับผมเปิดเป็น One Point ให้ดูOne Point แสงจะเป็นอย่างนี้ Two Point มีความใกล้เคียงกันแต่เพียงแค่ว่าตัว One Point เนี่ยจะไม่มีการสะท้อนตกกระทบของแสงจากแหล่งกำเนิดแสงนะครับแต่ว่าถ้าเป็น Two Point เนี่ยเราจะเห็นได้ชัดว่ามันมีการตกกระทบของแสงจาก Fill Light ขึ้นมาเพิ่มนะครับซึ่งตัว Fill Light เนี่ยมีข้อดีกว่าการใช้ Reflector คือเราสามารถปรับค่าแสงได้ละเอียดกว่าถ้าใช้ Reflector เนี่ยมันก็คือการแค่สะท้อนแสงจากตัว Key Light เฉยๆถ้าเป็น Fill Light นะครับผมถ้าสมมุติ 4,000 วัตต์ไม่โอเคผมก็เพิ่มเป็น 5,000 ก็ได้มันก็จะแรงขึ้นมาแล้วโดยที่ผมไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตำแหน่งของตัว Fill Light นะครับโอเคซึ่งตัว Fill Light เนี่ยเรานอกเหนือจากจะเป็นไฟรองแล้วเนี่ยเราสามารถทำให้มันเป็น Backlight ได้ซึ่งเดี๋ยวผมเนี่ยจะนำไปสอนในบทเรียนของ Two Point Lighting ทีเดียวเลยแล้วกันก่อนปิดท้ายนะครับผมจะโชว์ความสามารถของ Add-on Light Wrangler ให้ดูเพิ่มเติมซึ่งในรอบก่อนเนี่ยผมโชว์เป็นสกรีมก็คือการทำให้ขอบเนี่ยเป็น Gradient หรือ Filtering นะครับแต่นอกเหนือจากสกรีมเนี่ยมันยังมีโหมด HDRI ก็คือ HDRI Texture ก็คือเขาจะจำลองภาพของชุดไฟจริงนะครับอันนี้ก็จะเป็นไฟที่มันมี Softbox นะครับอันนี้นะฮะซึ่งลักษณะแสงที่ออกมาเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกันไปเห็นไหมฮะอันนี้ก็คือเป็นไฟที่ยิงเข้า Reflector แล้วก็สะท้อนกลับมาอีกทีหนึ่งประมาณนี้แล้วก็จะมีไฟหลายแบบให้เลือกนะครับมีทั้งอันนี้เป็นแนวโกโบนะครับแต่ยังไม่ใช่โกโบแท้นะครับอันนี้ก็เป็นแสงที่มีการไล่Gradientออกมานะครับแต่อย่างที่ผมบอกไปในวิดีโอตัวที่แล้วเนี่ยถ้ายังไม่มีทุนทรัพย์ก็เราก็สามารถใช้ตัวแสงของโปรแกรม Blender ปกติได้ซึ่งมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะครับสำหรับวันนี้บทเรียนก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ